มื่อทำแบบครบแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่รายละเอียดใน Title Box ครับโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Title Box หลังจากนั้นกดโอเคเมื่อเข้ามาที่หน้า Title Box แล้วครับก็จะมีในส่วนของวันที่ครับก็ทำการ Copy โดยใช้คำสั่ง CO ครับ Copy ตัวหนังสือเข้ามาเพื่อใส่วันที่เข้าไปจากนั้นเราก็จะทำการพิมพ์วันที่ที่เราต้องการเซตให้แบบเป็นเวอร์ชันวันที่เท่าไหร่นะครับในตัวอย่างนี้ก็จะใส่เป็นวันที่16 มกราคม 2567ในตัวอย่างนี้การใส่วันที่อาจจะเกินช่องนะครับก็จะใช้เป็นตัวย่อวันที่1601นะครับทับ2567แล้วก็ทำการกดใช้คำสั่ง Scale SC นะครับย่อตัวหนังสือให้เล็กลงเพื่อที่จะได้ใส่พอดีกับตัวกรอบนะครับในส่วนของรายละเอียดของสถานที่ก่อสร้างนะครับก็เปลี่ยนเลขที่โฉนดตามที่แสดงในตัวอย่างครับโฉนดเลขที่9999หรือจะใส่รายละเอียดตามจริงที่จะใช้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าในกรณีนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับก็เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกด close block editor นะครับจากนั้นกด save เมื่อเราออกจาก block editor แล้วนะครับสิ่งที่เราแก้ไขก็จะเปลี่ยนแปลงในกระดาษของแบบทุกหน้านะครับวันที่แล้วก็เลขที่โฉนดที่เราได้แก้ไปเมื่อสักครู่นะครับจะปรากฏในแบบทุกหน้าเลยในการทำ PDF นะครับสามารถกดคำสั่ง Ctrl P เพื่อเรียกเครื่องปริ้นขึ้นมาก็ได้นะครับหรือไม่ก็กดที่เมนูครับจากนั้นไปที่ปุ่ม Print นะครับโอเคครับกด Ctrl P เรียกเครื่องปริ้นขึ้นมาครับเราก็จะเห็นว่ามีเครื่องปริ้นตามที่เราติดตั้งไว้นะครับในกรณีนี้เราจะเลือกเป็นเครื่องปริ้น to PDF ครับหรือถ้าไม่เจอให้มองหาเครื่องปริ้นที่มีชื่อว่า PDF ครับในส่วนของสไตล์เราก็จะเลือกเป็นสไตล์ที่เราได้สร้างขึ้นมาแล้วก็คือ Standard 1ครับในหน้ากระดาษครับใน Title Box เราเซตไว้เป็น A3 เราจะทำการเลือกกระดาษ A3 ทำการเลือกพื้นที่ที่จะปริ้นโดยการกดปุ่ม Select Print Area ครับหน้าแรกเราก็จะเลือกเป็นหน้าปกครับ Set Scale ให้เป็น1:100โดยการใส่เลข 0.1 ลองกด Preview ดูครับเมื่อเราลองกด Preview ดูแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบที่เราจะปริ้นนั้นออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเมื่อเห็นว่าเรียบร้อยดีแล้วจะสามารถกดปริ้นจากหน้านี้เลยก็ได้ครับหรือว่ากดปุ่ม Close มาก่อนโอเคทีนี้เราก็กด Apply to Layout ไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการเซฟการตั้งค่าปรินเตอร์เอาไว้ครับจากนั้นกดโอเคหลังจากกดโอเคเราก็จะสามารถเลือกโฟลเดอร์ครับที่เราจะเซฟไฟล์ PDF ของเราไว้นะครับเราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาต่างหากเอาไว้ในกรณีนี้เราก็จะตั้งชื่อของแต่ละแผ่นไว้ครับแผ่นแรกก็จะเป็น A00 ครับหน้าปกจากนั้นกดเซฟตัวโปรแกรมก็จะทำการปริ้น PDF ขึ้นมาครับเรียบร้อยเวลาเราเปิดดูเราก็จะพบว่าแผ่น A00 ที่เป็นหน้าปกนะครับก็จะเป็นไฟล์ที่เราได้ปริ้นไปเมื่อสักครู่นี้จากนั้นไฟล์ PDF ที่ทำการปริ้นออกมาเราจะสามารถส่งให้กับลูกค้าหรือให้กับใครก็ได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปปริ้นเข้าสเกลได้ต่อไปครับหลังจากที่ตั้งค่าแผ่นแรกไปเสร็จแล้วนะครับกดคำสั่งปริ้นในแผ่นถัดมาเราก็จะเลือกเป็น Select Window Area ครับแล้วก็เลือกในแผ่นที่2ครับหรือว่าแผ่นที่ A01 ครับเพื่อทำการปริ้นจากนั้นกดโอเคครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยในที่นี้ก็จะใช้ชื่อไฟล์ว่า A02 ไปก่อนนะครับเราก็จะทำการรีพีทกระบวนการนะครับ A02 ก็เป็น A03 โอเคครับพอมาถึงแผ่นที่เป็นผังบริเวณนะครับสเกลนั้นไม่เท่าเพื่อนนะครับเราก็จะมาเลือก Select Print Area ก่อนนะครับถ้าสังเกตนะครับตัวนี้เราใส่ชื่อไฟล์ผิดนะครับก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น A01 กับ A02 ครับในส่วนของผังบริเวณจะเป็นแผ่นที่ A03 นะครับเราก็จะมาเลือก Print Area ครับเป็นผังบริเวณจากนั้นเรามาดูที่เมนู Scale ครับจากเดิมเราเซตไว้เป็น Scale 1:100ครับถ้าเกิดเราใช้1:100เท่าเดิมเนี่ยมันจะใหญ่มันจะทะลุไปนะครับเราก็จะใช้สเกลตามที่เราได้เซตเอาไว้ก็คือ1:200นะครับจากนั้นกด Preview ดูครับในตัว
Print Area ก็จะพอดีกับหน้ากระดาษที่เราตั้งค่าเอาไว้ที่ A3 ครับจากนั้นกด Print เป็น A03 ได้เลยในส่วนของ A04 ครับก็จะทำการเซตสเกลกลับมาที่1:100เท่าเดิมนะครับในการพิมพ์จากนั้นเราก็ย้อนกระบวนการเดิมครับกด Ctrl P Select Print Area ครับ Set Scale กด Preview กด OK ตั้งชื่อไฟล์ครับแล้วก็ Save ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกแผ่นนะครับแล้วก็อีกครั้งนะครับในส่วนของแบบขยายประตูหน้าต่างแบบขยายห้องน้ำนะครับสเกลแตกต่างกันจากแบบแปลนก่อนหน้านี้ครับให้เราเซตสเกลให้ถูกต้องด้วยนะครับจาก1:100ก็จะเป็น1:50นะครับแล้วในกรณีที่ไม่รู้ว่าจะใส่สเกลเป็นเลขอะไรให้ลองใส่ดูนะครับในกรณีนี้ก็ลองใส่เป็น 0.5 ดูครับปรากฏว่าไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น 0.05 ดูครับโอเคครับแสดงว่าสเกลที่เราเซตเอาไว้ถูกต้องแล้ว1:50ก็จะใส่เป็น 0.05 จากนั้นเซฟเป็นชื่อไฟล์ตามปกตินะครับแล้วก็แผ่นต่อไปก็จะเป็นสเกล 0.5 เท่าเดิมนะครับก็จะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลขเซตสเกล Select Printing Area ใหม่เท่านั้นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในการพิมพ์ PDF เข้าสเกลของแบบก่อสร้างนะครับในส่วนของไฟล์ PDF สามารถเอาไปปริ้นเพื่อที่จะเอาไปยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้างได้ครับเพราะว่าเวลาเราเซตสเกลแล้วเนี่ยเวลาปริ้นออกมาขนาดบนกระดาษ A3 จริงจะมีขนาดที่เข้าสเกลเป๊ะๆเลยครับในส่วนของหมวดงานอื่นๆครับหมวดงานโครงสร้างงานไฟฟ้างานสุขาภิบาลเราก็จะใช้วิธีปริ้นแบบเดียวกันเลยนะครับทำการปริ้นให้ครบทุกแผ่นนะครับจากนั้นจะนำไปปริ้นเพื่อทำการขออนุญาตก่อสร้างหรือว่าจะส่งมอบให้กับผู้ที่จ้างงานเราต่อไปได้เลยครับ